สวัสดีค่ะสำหรับเพลงรักไม่ต้องการเวลาฉบับที่จะมาสอนวันนี้นะคะก็เป็นวิธีการเล่นวิธีการดีดแบบใหม่มานำเสนออีกแล้วซึ่งไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเล่นกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าเห็นว่ามันเล่นง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับเพลงช้าเพลงที่เราอยากจะเล่นเป็นวิธีการเกาเพลงที่สมควรเล่นเป็นการเกาแต่ว่าเรายังเกาไม่เก่งหรือว่าเกาแล้วมันอาจจะฟังดูโล่งๆไปอะไรนี้อย่างเงี้ยนะคะก็เลยจะมาสอนวิธีการดีดอีกแบบหนึ่งจริงๆแล้วดัดแปลงมาจากวิธีการดีดแบบมาตรฐานของเราก็คือลงขึ้นขึ้นลงแบบนี้นะคะวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นจังหวะแบบนี้เปลี่ยนเป็นลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงแบบนี้นะคะทำให้มันเหมาะสมกับเพลงช้ามากขึ้นและเรามาเริ่มเรียนเพลงตั๊กไม่ต้องการเวลาเลยดีกว่าเพลงนี้คอร์ดไม่ยากมากแต่จะมี1คอร์ดที่อาจจะทำให้เราปวดหัวนิดหน่อยเพราะวิธีการจับค่อนข้างยากเหมือนกันโดยเฉพาะเอามาจับกับอูคูเลเล่เนี่ยคอมันเล็กนะคะนิ้วอาจจะเบียดกันก็คือคอร์ด E minor โอเคนะคะเรามาทวนทีละคอร์ดกันเหมือนเดิมเผื่อใครที่เริ่มลืมไปแล้วว่าแต่ละคอร์ดมันจับยังไงนะคะเพลงนี้ประกอบไปด้วยคอร์ดดังนี้ค่ะคอร์ด C แบบนี้ A minorนี่นะคะต่อมานะคะคอร์ดยากของเราละ E minor ค่ะวิธีการจับ E minor นะคะกดนิ้วชี้แบบนี้นิ้วกลางไต่ขึ้นมาเหมือนบันไดเลยนิ้วนางนะคะกดลงไปสายบนสุดช่อง3แล้วก็นิ้วก้อยสายที่3ดูฝั่งนี้ก่อนเลี้ยงลงไปแบบนี้นะคะชี้กลางนางก้อยทุกนิ้วเลยนี่คือ E minor จับได้2แบบนะคะลองดูว่าลองจับแบบนี้ดูก่อนแล้วก็ลองจับแบบนี้ดูคือทาบนิ้วชี้ไปทั้งหมด4สายแล้วก็กดนิ้วกลางไปช่องที่3เส้นที่2นะคะแล้วก็นิ้วนางเหมือนเดิมค่ะอยู่เส้นบนสุดสายที่4แล้วก็นิ้วก้อยนะคะอยู่สายที่3ช่องที่4เหมือนกันแบบนี้ลองดูว่าจับแบบไหนมั่นคงกว่ากันนะคะอันนี้คือคอร์ด E minor ค่ะต่อมาเราวนกลับมาที่ A minor แล้วก็ D minor อย่าลืมนะคะเวลาเล่น D minor ต่อจาก E minor เนี่ยเราไม่ต้องเลื่อนนิ้วกลางออกเราใช้นิ้วกลางนะคะกด A minor แล้วพอเป็น D minor ปุ๊บเราเอานิ้วนางใส่เข้ามาที่ช่อง2สาย3แล้วก็นิ้วชี้ตามไปที่ช่อง1สาย2นะคะแล้วก็ G นี่คือคอร์ดทั้งหมดของท่อนร้องเพลงรักไม่ต้องการเวลานะคะแล้วก็เพลงนี้ไม่มีท่อนแยกต่อมาเรามาดูคอร์ดท่อนฮุกนะคะคอร์ดท่อนฮุกมีคอร์ด CA minor D minor E minor F แล้วก็ G เราทวนคอร์ดทั้งหมดในเพลงนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ส่วนอินโทรเราไม่ต้องเล่นเราเล่นแค่คอร์ด G คอร์ดเดียวโซโล่เราก็ไม่ต้องเล่นเราเน้นร้องอย่างเดียวนะคะรักไก่มากๆโอเคเรามาเริ่มหัดกันเลยดีกว่าหลังจากที่ทวนวิธีการจับคอร์ดทั้งหมดแล้วนะคะอินโทรเพลงนี้เราเล่นคอร์ดนึงแล้วกันเพื่อให้แบบว่าคนร้องเขารู้คีย์ว่าควรจะเข้าตรงไหนนะคะเราเล่นคอร์ด G ไปทีนึงกริ๊งค่ะแล้วก็อีกอย่างนึง2คอร์ดแรกนะคะของท่อนร้อง C กับ A minor เนี่ยเราจะเล่นอย่างละ2ห้องนะคะส่วนคอร์ดที่ตามมาก็เล่นอย่างละห้องเอาว่าเราลองมาหัดเล่นพร้อมๆกันละกันตั้งแต่อินโทรนะคะอินโทรที่ยาวมาก1คอร์ด
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพันลองลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นเอมิเนอร์เข้ามาจนร้องถึงโลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหวท้องฟ้ากับสดใสเนี่ยก็เล่นเหมือนเดิมนะคะแล้วจากนั้นเราก็เข้าท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเล่นยังไงลองมาทวนกันเราจบที่คอร์ดจีใช่ไหมคะท้องฟ้ากับสดใสท้องฟ้ากับสดใสแล้วก็ท่อนฮุกลมหายใจลองเคลื่อนลองดีไมเนอร์อีไมเนอร์เอฟจีคอร์นะคะซีสองห้องเอไมเนอร์สองห้องจากนั้นนะคะ D minor D minor ห้องหนึ่ง E minor ห้องหนึ่งนะคะทวน D minor E minor F แล้วก็ G นะคะนี่คือท่อนฮุกลองมาเล่นพร้อมๆกันอีกทีนึงนะคะท่อนฮุกปล่อยมานิดนึงลมหายใจเอไมเนอร์เห็นไหมอย่างละสองห้องนะคะดีไมเนอร์ลงขึ้นลงแล้วก็จบที่จีท่อนต่อมานะคะพอเราลองท่อนฮุกจบปุ๊บแค่พบเจอกับเธอต่อเลยฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้แล้วก็วนมากลับมาที่คอร์ดเดิมนะคะคอร์ดเพลงนี้ทั้งหมดมีแค่2ชุดท่อนร้องธรรมดากับท่อนฮุกนะคะก็ติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้นะคะวิธีการเล่นแบบนี้เป็นวิธีที่น่าจะง่ายขึ้นกว่าการเกานะคะก็ลองเล่นดูลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะเวลาดีดลงพยายามกรีดทุกสายให้มันชัดเมื่อกี้ที่เล่นนะคะคือเวลาดีดลงเนี่ยเอานิ้วชี้ดีดลงกรีดลงแบบนี้แล้วพอขึ้นนะคะก็เอานิ้วชี้ตวัดขึ้นเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ใช้เป็นวิธีการเอานิ้วโป้งดีดขึ้นนะคะก็จะเป็นแบบนี้ช้าๆนะคะกรีดขึ้นแล้วก็กรีดลงแบบนี้นะคะคอร์ดไม่ยากมากแต่ว่าจะจับคอร์ดนี้ยากนิดนึงนะคะคือ E minor หัดเอาไว้นะคะแล้วเพลงต่อๆไปถ้าเกิดเล่น E minor ได้เพลงอื่นๆมี E minor อีกเยอะแล้วสำหรับเพลงที่ขอกันเข้ามานะคะบางเพลงเนี่ยคอร์ดมันค่อนข้างยากอาจจะเป็นการลัดขั้นตอนเกินไปอย่างเช่นเพลงภาษาดอกไม้นะคะอาจจะจับยากบางคอร์ดนะคะเราก็ไปที่ละสเต็ปแล้วกันเนาะแล้วก็ยังไงจะพิจารณาว่าเอาไหนก่อนดีนะคะทุกเพลงที่ขอเข้ามาก็สำหรับคลิปเพลงนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ